มาเราจะเล่าให้ฟังมาดูรีวิวสวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะกูไก่จะมาเล่ามินิซีรีส์เรื่องรักนี้ไม่มีพล็อตเรื่องนี้คือสนุกมากเวอร์เปิดเรื่องมานางเอกเป็นองค์หญิงแห่งแคว้นสีที่กำลังจะถูกบังคับแต่งงานแต่ในคืนนั้นหลังถูกจับแต่งชุดแดงก็มีแม่ทัพน้อยแห่งกองทัพเป่ยฉือบุกมาช่วยทั้งคู่รักกันระหว่างที่กำลังพากันหนีทั้งคู่ก็ถูกทหารดักจับมาถึงกลางสะพานแม่ทัพน้อยโดนจับนางเอกประกาศว่าไม่มีทางทำให้แม่ทัพเดือดร้อนแล้วกระโดดจากสะพานลงน้ำด้วยตัวเองแม่ทัพตามมาช่วยแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็คลาดกันในน้ำนางเอกค่อยๆจมลงไปแต่ว่าที่จริงทั้งหมดนี้คือความฝันนางเอกคือจางอีเมิงสาวน้อยในยุคปัจจุบันที่ฝันแบบนี้ซ้ำๆและเข้าใจว่านางคือองค์หญิงจริงๆอยู่บ้านก็ปักปิ่นแต่งห้องแบบโบราณทุกอย่างจนพ่อบ่นกับแม่ว่าพูดยังไงลูกก็ไม่ยอมฟังทำตัวเป็นสาวโบราณตลอดเวลาและตัดสินใจพาไปพบจิตแพทย์วันรุ่งขึ้นพ่อพานางเอกมาหาหมอระหว่างนั่งรอนางเอกได้ยินเสียงคนเลคเชอร์เกี่ยวกับจิตวิทยาอยู่ในห้องเลยเดินไปดูเห็นอาจารย์หนุ่มหล่อจากข้างหลังแล้วพ่อก็มาเรียกนางเอกเข้าไปหาหมอหานพอดีหลังจากสะกดจิตนางเอกก็ยังยืนยันว่าฝันเห็นเรื่องราวเดิมของแม่ทัพกับองค์หญิงซ้ำๆแต่มองเห็นหน้าแม่ทัพไม่ชัดระหว่างออกมารอพ่อข้างนอกนางเอกเดินเล่นอยู่ริมน้ำเห็นภาพหลอนแล้วก็สลบไปฟื้นมาอีกทีนางเอกดันมาอยู่ในร่างนางกำนันในจวนท่านอ่องน้อยมีสาวใช้ชื่อลิงแหลนอยู่เป็นเพื่อนนางเอกงงเข้าใจว่าตัวเองทะลุมิติแต่ดันกลับมาเป็นสาวใช้ไม่ใช่องค์หญิงอ้อยแล้วนางก็ไม่ยอมไปรับใช้ท่านอ่องน้อยจนถูกแม่นมวิ่งไล่พอดีมีบ่าวรับใช้วิ่งมาโวยวายว่าองค์ชายสามแวะมาที่จวนกำลังอาละวาดหาคนยกเหล้าแต่องค์ชายสามนิสัยเกเรอันธพาลไม่มีใครอยากรับใช้สุดท้ายทุกคนเลยเกี่ยงให้นางเอกเป็นคนยกเหล้าเข้าไปหานางเอกยังงงกับฐานะตัวเองอยู่แต่ก็ยกเหล้าไปเสิร์ฟปะเหมาะเคราะห์ร้ายดันมีคนลอบฆ่าองค์ชายสามโชคดีได้ท่านอ่องน้อยจิงเฉิงหรือพระเอกเข้ามาช่วยไว้นางเอกหันไปเห็นหน้าพระเอกก็เห็นภาพซ้อนของแม่ทัพน้อยขึ้นมาทันทีพระเอกยิงธนูแล้วเดินมาช่วยนางเอกแบบเท่มากในขณะที่คนอื่นหนีกันวุ่นวายพระเอกช่วยเช็ดคราบเลือดให้นางเอกเบาๆนางเอกจำได้แล้วว่าพระเอกคืออาจารย์ที่ตัวเองเห็นในห้องเลคเชอร์ก่อนหน้านี้ในยุคปัจจุบันองค์ชายสามวิ่งมาหาเรื่องพระเอกทันทีบอกคุณหน้านางเอกมากแต่พระเอกเดินมาบังไว้บอกนางเอกเป็นแค่สาวใช้และเป็นคนของตัวเององค์ชายสามยิ้มเยาะเดินจากไปบอกจะกลับมาแน่พระเอกหันมาเห็นนางเอกขาแพลงก็ช่วยอุ้มนางเอกไปส่งแล้วน้องก็กอดคอพี่เขาแน่นเชียวนะพวกแม่นมเห็นพระเอกอุ้มนางเอกกลับห้องด้วยตัวเองเลยจับนางเอกถอดเสื้อผ้าใส่ชุดนอนวาบวิวบางเบาเอาไปมัดไว้ที่เตียงพระเอกเลยอ้อยพระเอกมีคนสนิทชื่อไปเสี่ยงพอทั้งสองคนเข้ามาเห็นภาพนี้เข้าพระเอกก็รีบให้ไปเสี่ยงออกไปก่อนแล้วช่วยแก้มัดให้นางเอกตกใจวิ่งหนีลงมาจนผ้าคลุมหลุดหมดพระเอกก็เดินเข้าหาเหมือนจะทำมิดีมิร้ายแต่ที่จริงแค่หยิบผ้ามาคลุมให้เฉยๆก่อนจะบอกว่าไม่ต้องกลัวเรียกนางเอกว่าองค์หญิงด้วยเอ้านางเอกกลับไปใส่ชุดสูงสักกินข้าวมูมามยกใหญ่บอกว่าตัวเองเคยตกน้ำจำอะไรไม่ได้แล้วตัวเองเป็นองค์หญิงแต่กลับมาเป็นนางกำนันอยู่นี่ได้ยังไงพระเอกบอกว่า5 ปีก่อนนางเอกเจอโจรตอนออกเดินทางเร่ร่อนเพิ่งตามตัวนางเอกกลับมาได้แต่เพราะเต้สุขภาพไม่ดีองค์ชายองค์หญิงที่เหลือก็ฟาดฟันกันอยู่ในวังหลวงพระเอกเลยให้นางเอกซ่อนตัวอยู่ในจวนอ่องไปก่อนนางเอกถามว่าเราเคยเจอกันมาก่อนไหมแต่พอพระเอกถามว่าจำอะไรได้บ้างนางเอกก็ตอบปัดไปพอดีไปเสี่ยงเข้ามารายงานว่ามีข่าวจากในวังพระเอกก็เลยลุกออกไปคุยด้วยนางเอกแอบตามมาได้ยินแค่พระเอกคุยกันทำนองว่าแกล้งช่วยเหลือนางเอกมาเพราะอยากได้ความไว้วางใจพูดฟีลแบบจะกำจัดองค์ชายสามอ่ะนางเอกได้ยินแค่นี้กูวิ่งหนีไปเลยปรากฏว่าคนที่พระเอกคุยด้วยคือผู้ช่วยผู้กำกับทั้งหมดนี้คือกองละครโปรดักชันอันยิ่งใหญ่โดยมีผู้กำกับคือพ่อนางเอกนั่นเองอ้าวโอ๊ยอะไรคะเนี่ยก่อนเปิดกล้อง10 วันคือวันที่นางเอกไปหาหมอหันกับพ่อหมอบอกว่าไม่ว่าจะสะกดจิตยังไงก็ยังไม่สำเร็จสิ่งที่นางเอกมองเห็นยังเป็นภาพองค์หญิงกับแม่ทัพเหมือนเดิมพ่อเลยตัดสินใจทำตามแผนที่หมอแนะนำโดยมีผู้ช่วยผู้กำกับคือเหล่าลี่ ก่อนเปิดกอง5 วันพ่อเครียดบอกแม่ว่านางเอกปกติชอบเขียนบทละครแต่ครั้งหนึ่งนางเอกเกิดตกลงไปในทะเลสาบพอฟื้นมาก็เดินออกจากตัวละครตัวเองไม่ได้เห็นตัวเองเป็นตัวละครในเรื่องไปซะแล้วเอาแต่คิดจะทะลุมิติทำเรื่องอันตรายไปหมดครั้งนี้พ่อเลยตั้งใจให้นางเอกได้เป็นองค์หญิงสักครั้งเพื่อนางเอกจะเดินออกมาจากความฝันของตัวเองได้สักทีส่วนแม่ก็ได้แต่ยิ้มให้กำลังใจหมอหานยังส่งพระเอกลูกศิษย์ของตัวเองและก็เป็นหมอที่โรงพยาบาล
นี้มาเป็นผู้ช่วยเล่นละครอีกคนนึงพระเอกยังเป็นหลานของเหลาหลี่อีกด้วยก่อนเปิดกล้อง2 วันนางเอกเป็นลมอยู่ข้างทะเลสาบเพราะความดันต่ำทุกคนก็เลยถือโอกาสนี้ส่งนางเข้าไปที่กองละครโดยที่นางเอกไม่ทันรู้ตัวจะได้ช่วยทำให้นางเอกเชื่อว่าตัวเองทะลุมิติไปจริงๆส่วนฉากอื่นๆที่ยังไม่พร้อมก็ค่อยๆมีการสมทบเข้ามาทีหลังกองถ่ายนี้ก็เลยเปิดขึ้นมาอย่างฉุกละหุกส่วนองค์ชาย3ไม่ใช่ใครที่ไหนคนที่มารับบทคือหลี่มู่อุ๋ยลูกชายของเหลาหลี่ญาติผู้น้องของพระเอกที่เรียนการแสดงมาแบบว่าอยากเข้ากองกับพี่ชายมานานแล้วพระเอกพยายามไล่แต่มู่อุ๋ยก็ไม่ยอมไปสรุปว่ากองถ่ายละครเลยทำให้นางเอกเข้าใจว่านางทะลุมิติมาแล้วก็เริ่มกองถ่ายกันไปทั้งแบบนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังเครียดไม่รู้ว่านางเอกได้ยินความจริงไปมากน้อยแค่ไหนส่วนนางเอกก็เดินไปมาอยู่ในห้องคนเดียวพระเอกรับอาสามาดูต้นทางให้พอเข้าไปก็เจอนางเอกใช้มีดสั้นบุกเข้ามาจะทำร้ายแต่พระเอกป้องกันตัวได้ชิวๆมีช็อตใกล้ชิดมองตาด้วยนะนางเอกโมโหเข้าใจว่าตัวเองได้ยินหมดแล้วว่าพระเอกจับตัวนางมาที่นี่แล้วก็ยังลอบสังหารองค์ชาย3ซึ่งที่จริงพระเอกคุยกับเหลาหลี่ว่าถ้าองค์ชาย3ใช้การไม่ได้ให้เก็บตัวละครนี้ไปซะแล้วให้มู่อุ๋ยไปช่วยเบื้องหลังก็พอนางเอกดันฟังถึงแค่ให้เก็บองค์ชาย3พระเอกอมยิ้มบอกว่าคำพูดล้อเล่นไม่ได้คิดจะทำร้ายองค์ชาย3จริงๆซะหน่อยก่อนจะเดินออกไปเลยวันต่อมามีกงมาประกาศราชโองการจากเต้ให้รับนางเอกกลับเข้าวังหลวงแต่ไม่ทันไรมีคนมาวิ่งซุบๆข้างหูบอกฉากวังหลวงยังไม่พร้อม ขำกงเลยได้แต่อึกอักประกาศราชโองการใหม่แปลกๆบอกให้นางเอกเรียนรู้มารยาทพิธีการอยู่นี่ไปก่อนเพราะนางไปเร่ร่อนในหมู่ชาวบ้านมานานทำเอานางเอกงงว่าอยู่ๆก็ทำไมไม่ให้นางเข้าวังแล้วล่ะส่วนกงรีบเพ่นหนีไปทันทีทีมเบื้องหลังมานั่งคุยกันเพราะแปลกใจว่าฉากวังหลวงที่ติดต่อไว้ทำไมจู่ๆก็โดนแคนเซิลนักแสดงที่ติดต่อให้มาเล่นเป็นแม่ทัพก็หายหัวเหลาหลี่ปิ๊งไอเดียว่าพล็อตมันคุ้นๆอยู่นะองค์หญิงเข้าใกล้แม่ทัพเพราะเต้คิดว่าแม่ทัพจะก่อกบฏเลยส่งองค์หญิงมาสืบดูตอนนี้นางเอกก็สงสัยพระเอกตรงกันเป๊ะพระเอกก็เลยเสนอพ่อนางเอกว่าถ้างั้นให้พระเอกเล่นเป็นแม่ทัพไปเลยก็แล้วกันมู่อุ๋ยพยายามบอกว่าตัวเองเป็นแม่ทัพดีกว่าเพราะเรียนการแสดงมาแต่สุดท้ายพ่อเลือกพระเอกแทนจนมู่อุ๋ยเซ็งเพราะว่าไม่ได้บทเพิ่มกับเขางานนี้จ้าที่จริงแล้วพระเอกนี่แหละเป็นคนไปติดสินบนแย่งฉากวังหลวงแล้วก็ส่งนักแสดงที่เป็นแม่ทัพออกไปด้วยเพราะว่าพระเอกตามหานางเอกมานานแล้ว10 กว่าปีก่อนพระเอกเคยไปเข้าค่ายฤดูร้อนที่ต่างประเทศแล้วเกิดไฟไหม้ตอนนั้นนางเอกเป็นคนมาช่วยพระเอกไว้พอพระเอกเห็นข้อมูลจากอาจารย์หมอก็รู้ว่านางเอกคือคนที่ตามหามานานดังนั้นพระเอกเลยตั้งใจจะทำทุกวิถีทางเพื่อรักษานางเอกให้หายวันต่อมานางเอกได้รับการเปลี่ยนห้องหลิงหลันบอกว่าข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าที่นี่พระเอกจัดหามาให้ทั้งหมดแถมยังกำชับว่าถ้านางเอกคิดจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ไปเปลี่ยนที่หลังฉากบังลมด้วยอ้างว่านางเป็นคุณหนูสูงศักดิ์ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยไม่งั้นเดี๋ยวโดนนินทาก็คือมันมีกล้องอยู่นั่นเองจ้าพอนางเอกเดินออกไปแล้วหลิงหลันถึงหันไปยกมือทำท่าโอเคใส่กล้องที่อยู่มุมห้องพระเอกเรียกนางเอกให้ไปหาแต่พอนางเอกเข้าไปก็เจอชุดเกราะของแม่ทัพถูกคลุมผ้าแดงอยู่พระเอกเดินตามเข้ามาพอทั้งสองคนเจอหน้ากันก็อึ้งทั้งคู่แอบชอบกันแล้วใช่ไหมล่ะนางเอกสงสัยว่าพระเอกจะใช่แม่ทัพน้อยที่ตัวเองเคยรู้จักหรือเปล่าแต่พอพระเอกถามว่ามีอะไรก็ไม่ยอมพูดแล้วก็หนีกลับไปก่อนคืนนั้นเป็นฉากสำคัญอีกอันหนึ่งพ่อนางเอกยื่นขลุ่ยให้พระเอกบอกให้ทำให้ดีพระเอกออกไปเป่าขลุ่ยอยู่ริมระเบียงพอนางเอกได้ยินก็เดินตามเสียงมาพระเอกคือดูหล่อโรแมนติกแล้วพยายามอธิบายให้นางเอกฟังว่าเรื่ององค์ชาย3เป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วพระเอกก็เป่าขลุ่ยให้นางเอกฟังนางเอกกำลังจะถามว่าพระเอกคือแม่ทัพน้อยจริงๆใช่ไหมแต่ดันมีมือสังหารบุกมาซะก่อนขนาดพระเอกยังงงเพราะนี่ไม่มีในบทส่วนมือสังหารก็กระซิบบอกว่านี่มันลอบสังหารทำไมถึงต้องแจ้งล่วงหน้าด้วยล่ะพระเอกปกป้องนางเอกจนโดนแทงไปเสี่ยงก็พาลูกน้องมาช่วยพาพระเอกไปนางเอกเป็นห่วงมากแต่ก็ถูกกันไว้ข้างนอกเพราะว่าที่จริงแล้วมีดที่ใช้ก็คือมีดพับได้พระเอกก็เลยไม่ได้เจ็บจริงแต่ว่าโกรธมากฉันขำคนออกไอเดียนี้คือมู่หวี่ที่อยากดันเรื่องให้คืบหน้าไวๆทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอีกขั้นไปบอกเหลาหลี่กับพ่อนางเอกว่ามุกดนตรีมันเฉยไปต้องใช้มุกบาดเจ็บมันนาด้วยนะว่าพระเอกต้องมาขอบคุณตัวเองแน่พระเอกบ่นค่าโทษมู่หวี่แต่ก็บอกไปเสียงว่ามันดูผิดปกติในเมื่อนางเอกเข้าใจว่าเป็นตัวละครในเรื่องก็ต้องรีบทำให้นางเอกเดินออกจากละครสิจะเล่นตามพล็อตเดิมมีความหมายยังไงกันแน่แต่ว่าตั้งแต่มาที่นี่นางเอกก็ดูสงบลงเหมือนว่าการทะลุมิติได้ผลกับอาการนางเอกจริงๆ
ตอนนี้ก็เลยได้แต่ทำตามแผนเดิมของพ่อนางเอกไปก่อนตอนที่พระเอกขออาจารย์เข้าร่วมงานนี้อาจารย์ก็เตือนแล้วว่านี่ไม่ใช่การเก็บเคสแต่เป็นการที่พ่อคนหนึ่งทำตามความฝันของลูกสาวแต่พระเอกก็ยังยืนยันบอกว่าให้ถือว่าตัวเองไปในฐานะเพื่อนก็ได้ตอนนั้นพระเอกก็ถามแล้วว่าทำไมถึงใช้พล็อตเดิมอาจารย์แค่อมยิ้มบอกว่าเอาไว้กลับจากไปประชุมที่ต่างประเทศแล้วจะบอกเหตุผลให้ฟังตอนนั้นนางเอกก็กำลังยืนคิดถึงพระเอกว่าจะใช่แม่ทัพคนที่นางเอกเห็นในฝันมาตลอดหรือเปล่าวันต่อมานางเอกลงครัวทำกับข้าวเองบอกว่าที่พวกแม่ครัวทำหนักทั้งน้ำมันทั้งเกลือไม่ดีกับบาดแผลของพระเอกแต่ที่จริงนางแทบระเบิดครัวจนทุกคนสยองพระเอกยังไม่กล้ากินบอกว่าเจ็บแขนแต่ก็โลกจนแกล้งขยับแขนผิดข้างโถพระเอกพยายามเลี่ยงสุดฤทธิ์จนนางเอกลุกขึ้นมาป้อนเองมีไปเสี่ยงกับหลิงหลันแอบมองด้วยความเห็นใจ ระหว่างนั้นพ่อนางเอกที่ดูมอนิเตอร์อยู่ก็หันไปขำบอกแม่ว่าพระเอกเนี่ยมีบุญวาสนามากเพราะรู้ว่าฝีมือทำอาหารของนางเอกเป็นยังไงพ่อนะหัวเราะอย่างอารมณ์ดีบ่ายนั้นนางเอกตั้งใจจะไปเปลี่ยนยาทำแผลให้พระเอกหลิงหลันตกใจพยายามห้ามฝั่งพระเอกที่ได้ข่าวแล้วก็โลกรีบพันผ้าพันแผลปลอมกันยกใหญ่พระเอกนี่ลนจนเกือบทำร้ายตัวเองให้มีแผลจริงๆไปแล้วจ้าจนไปเสียงบอกใจเย็นแล้วก็รีบไปถ่วงเวลานางเอกให้สงสารมากปาดเกลือแทนพอนางเอกเข้ามาได้พระเอกเขาพยายามห้ามไม่ให้นางเอกดูแผลแต่นางเอกก็ดื้อจะเปลี่ยนผ้าพันแผลให้จนทั้งคู่ล้มทับกันไปบนเตียงพระเอกมือไวรีบกดปิดกล้องทั้งหมดจนมอนิเตอร์ในห้องควบคุมจอดำทีมเบื้องหลังถึงกระงงนางเอกตกใจลุกขึ้นมาโวยวายบอกว่าพระเอกแกล้งเล่นละครไม่ได้บาดเจ็บจริงพระเอกก็ถามเหมือนกันว่าที่นางมาก็เพื่ออย่างเชิงไม่ใช่หรอแล้วเปิดแผลให้ดูเห็นเลือดซึมออกมาเดินมาใกล้จนนางเอกเขินพระเอกยังดึงมือบอกให้นางเอกจับแผลเองก็ได้จนนางเอกหนีบอกว่าเห็นพระเอกเลือดออกแล้วให้หมอมาดูดีกว่าก่อนจะหน้าร้อนวิ่งหนีไปส่วนพระเอกก็หน้าแดงจนไปเสียงทักเหมือนกันน่ารักทั้งคู่หลิงหลันกำลังหาบทละครที่เผลอทิ้งไว้ในห้องนางเอกแต่นางเอกกลับเข้ามาพอดีนางเอกเห็นหลิงหลันทำลับๆล่อๆก็ขู่จนหลิงหลันล้มลงไปบนเตียงถามว่าตามมาสอดส่องเพราะพระเอกใช้มาใช่ไหมเอาปิ่นมาขู่เขาด้วยนะแต่ที่จริงนางเอกหยิบกระดาษออกมายื่นให้หลิงหลันดูบอกว่าอย่าส่งเสียงนางเอกรู้ว่าข้างนอกมีกล้องอ้าวที่แท้ทั้งหมดนี้นางเอกก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ทะลุมิติมาแต่เป็นละครกองใหญ่ที่พ่อกับทุกคนเตรียมไว้ให้นางรู้ด้วยว่าสถานที่ที่จะใช้ถ่ายวังหลวงเกิดปัญหานักแสดงที่เล่นเป็นแม่ทัพก็ไม่มานางเอกเลยจงใจชักนำใช้เรื่องกบฏทำให้พระเอกกลายเป็นแม่ทัพไปแทนที่นางให้ความร่วมมือเพราะยังมีเหตุผลอื่นสำคัญกว่าตอนนี้หลิงหลันนับเป็นคนของนางแล้วนางเอกตั้งใจจะทำให้พล็อตกลับไปเป็นพล็อตเดิมที่ถูกต้องโอ้ยอ้าวมันอะไรกันคะเนี่ยพอหลิงหลันกลับมาที่กองถ่ายทั้งพระเอกกับไปเสี่ยงก็ถามว่านางเอกพูดอะไรกันแน่แต่หลิงหลันตอบปัดไปทั้งคู่เข้าใจกันเองว่านางเอกคงแค่สงสัยฐานะแม่ทัพของพระเอกมากกว่าตอนนั้นจู่ๆพ่อนางเอกก็ทำแก้วตกแตกแล้วก็บอกทุกคนว่าให้ทำตามแผนของหมอหันเหมือนเดิมในฉากนางเอกกำลังเดินอยู่เห็นพระเอกกำลังวุ่นวายทำชิงช้าให้นางเอกด้วยตัวเองเพราะจำได้ว่านางชอบทำเสร็จแล้วก็ยังไกวชิงช้าให้นางเอกนั่งเล่นเบาๆเคมีคือดีมากหลิงหลันกับไปเสี่ยงที่แอบดูอยู่บอกว่านี่มันพล็อตละครตอนต่อไปนี่นาเดี๋ยวนางเอกจะเล่นชิงช้าจนขาแพลงแล้วพระเอกก็จะช่วยอุ้มนางเอกกลับห้องไปเสี่ยงเมาว่าพระเอกผิดปกติมากตั้งแต่ที่อาจารย์หานพูดถึงการรักษาแล้วพอตอนกลางคืนพระเอกเรียกหลิงหลันมาถามว่านางเอกเป็นไงมั่งแต่หลิงหลันตอบว่านางเอกปกติดีทุกอย่างจนพระเอกถอนหายใจเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ไม่เหมือนกับในบทละครที่ผ่านมาแต่นางเอกกลับไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองทางงานที่อาจารย์ให้คืนพล็อตเรื่องเดิมมันจะมีประโยชน์อะไรกันแน่หลิงหลันรีบบอกว่าวันนี้นางเอกวาดภาพหนึ่งบอกว่าจะตามหาคนอะไรประมาณนั้นพระเอกก็ทำท่าคิดหนักวันรุ่งขึ้นนางเอกเอารูปวาดแม่ทัพมาให้พระเอกดูบอกว่านี่คือคนที่นางต้องการตามหาแต่รูปของนางมีแต่โครงหน้ากับลูกตาดอกนั้นไม่มีรายละเอียด นางเอกยังพูดว่าผู้ชายคนนั้นสูงพอๆกับพระเอกชอบอ่านหนังสือตำราสงครามแล้วก็บทกวีก็อ่านหมดบุคลิกก็ดีดนตรีก็เชี่ยวชาญอ่านความคิดคนอื่นได้ไปเสี่ยงรีบยื่นหน้ามาบอกว่าคุณมากที่พูดมาทั้งหมดคือตัวเองไม่ใช่หรอ ไม่เจียมบอดี้เว้ยพระเอกยังถามว่าถ้ามีหลายคนที่เข้าเกณฑ์จะทำไงนางเอกก็เลยยื่นกลอนให้บทหนึ่งบอกว่าถ้าคนคนนั้นต่อบทนี้ได้ก็คือคนที่นางตามหานางเอกคาดหวังมากว่าพระเอกจะต่อได้แต่พระเอกไม่มีปฏิกิริยาใดๆอ่านกลอนแล้วก็บอกแค่ว่าจะตามหาคนคนนี้ให้เท่านั้น
นั้น มีครั้งหนึ่งนางเอกเคยจิตตกซึมเศร้าวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับแต่แล้วก็ได้บล็อกเกอร์นักจิตวิทยาคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนคุยอยู่นานและเสียงบล็อกเกอร์คนนั้นทำให้นางเอกผ่านช่วงเวลาวิกฤต2 ปีมาได้วันที่นางเอกไปหาหมอหานที่โรงพยาบาลกับพ่อได้ยินเสียงพระเอกกำลังสอนก็จำได้ทันทีว่าคือคนนั้นต่อมานางเอกจำได้ว่าตอนส่งเมลคุยกันมีครั้งหนึ่งนางเอกส่งกลอนบทนี้ไปให้แต่พระเอกอ่านแล้วไร้ปฏิกิริยาไม่รู้ว่าลืมไปแล้วหรือว่าไม่ใช่คนที่นางตามหากันแน่โธ่ที่แท้ต่างคนต่างเป็นอดีตของกันและกันนะคะเนี่ยพระเอกนางนาเครียดเพราะหาบทกลอนที่นางเอกส่งมาไม่เจอไม่มีใครเคยได้ยินในเน็ตก็บ่มีจนไปเสี่ยงเหล่มองบอกพระเอกผิดปกติมากปกติเนี่ยนะสุขุมใจเย็นแต่ตั้งแต่ได้ยินเรื่องการรักษาของนางเอกพระเอกก็ทำตัวแปลกๆพระเอกหลบตาบอกว่าแค่สนใจเคสนี้ไปเสี่ยงรีบเถียงว่านางเอกลมพัดใบไม้ไหวนิดเดียวพระเอกก็กินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับแล้วจ้ายื่นหน้ามามองไกลๆถามว่าเคยรู้จักกันมาก่อนเปล่าหรือว่าชอบนางเอกเข้าแล้วกันแน่ถามได้ตรงจุดพระเอกก็เลยเล่าให้ฟังว่านางเอกคือคนที่เคยช่วยตอนตัวเองเจออุบัติเหตุไฟไหม้ไปเสี่ยงงงถามว่าถ้างั้นทำไมนางเอกถึงจำพระเอกไม่ได้ล่ะแต่ตอนนั้นมันคือคนเยอะมากหลังจากได้รับการช่วยเหลือพระเอกก็ถูกส่งโรงพยาบาลไปเลยหลังเกิดเรื่องพระเอกตามหานางเอกแต่ที่บ้านนางเอกรับตัวไปแล้วก็เลยหาไม่เจอต่อมาเห็นข้อมูลของอาจารย์หานถึงรู้ว่าเป็นนางเอกไปเสี่ยงทำตาเจ้าเล่ห์หันไปมองชุดแม่ทัพบอกว่าคิดวิธีทำให้ทั้งคู่ความสัมพันธ์คืบหน้าได้แล้วฝ่ายทีมโปรดักชันพ่อนางเอกเพิ่งออกไปพักเหล่าลี่เลยฝากมู่อุ๋ยดูกองถ่ายไว้ให้หน่อยมู่อุ๋ยเห็นชุดเกราะแม่ทัพแล้วก็บทกลอนก็เกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมาอีกตอนนั้นพระเอกเพิ่งจะใส่ชุดแม่ทัพมีไปเสี่ยงคอยจัดฉากให้บอกว่าให้พระเอกเดินไปหานางเอกเล่าว่าฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกับเรื่องราวความรักอาจจะเป็นวาสนารักชาติก่อนก็ได้ส่วนเรื่องต่อบทกลอนแค่บอกไปว่าพระเอกเคยน้ำเข้าสมองจนจำไม่ได้เหมือนกันก็พออ้อยฉันขำพระเอกนะจ่ายเงินกีดกันนักแสดงแม่ทัพยังทำได้มาแล้วแค่ไปให้ถึงตัวนางเอกก็ใช้ได้แต่มู่อุ๋ยไปถึงก่อนจ้ะใส่ชุดแม่ทัพมาเต็มยศ2 พี่น้องก็เลยคอมเมนต์ใส่กันยับอีกตามเคยฉันขำมู่อุ๋ยทำเป็นเอาอกเอาใจนางเอกแต่พระเอกไม่ไว้หน้าสักนิดมู่อุ๋ยบอกว่าตัวเองคือแม่ทัพที่นางเอกตามหาพระเอกนะโมโหจนหักตะเกียบทิ้งคามือนางเอกทนไม่ไหวรีบเพนดีไปก่อน เหลือ2 คนเนี้ยนั่งทนร้อนจ้องตากันเปรี้ยแบบศักดิ์ศรีลูกผู้ชายไม่ยอมพูดจากันดีๆตลกพอมู่อุ๋ยในคราบองค์ชาย3ออกจากฉากไปพระเอกก็หงุดหงิดจนนางเอกยังรู้สึกได้แต่นางเอกบอกว่ามู่อุ๋ยตอบบทกลอนของนางได้แล้วพระเอกฟังแล้วถามนางเอกว่ากลอนนี้มันสำคัญกับนางมากจริงๆหรอนางเอกถามกลับว่าพระเอกไม่รู้กลอนนั้นจริงๆอะพระเอกก็มองหน้าถามกลับว่านางเอกหมายความว่าพระเอกควรรู้จักใช่ไหมนางเอกหลบตาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็ขอตัวกลับเลยพระเอกเลยเดินมาจับมือบอกไม่รู้ว่านางเอกมีความลับอะไรที่พูดไม่ได้แต่เรื่องที่ผ่านไปแล้วมันคืออดีตบางทีมองคนตรงหน้าหน่อยก็ได้นะสายตาคือจริงจังมากนางเอกเกือบพูดความจริงออกไปแล้วแต่มีคนวิ่งมาตามบอกว่าหลิงหลั่นกำลังผูกคอฆ่าตัวตายนางเอกรีบวิ่งกลับมาดูแต่เจอหลิงหลั่นแทะถั่วรออยู่คือนางเอกเคยบอกไว้ว่าถ้ามีเรื่องด่วนให้หาข้ออ้างอะไรก็ได้หลิงหลั่นเลยบอกว่าตัวเองผูกคอตายซะเลยทำเอานางเอกตกอกตกใจหมดนางเอกยังไม่เข้าใจว่าทุกอย่างที่ผ่านมาพระเอกเข้าเขาทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นมู่อุ๋ยที่มาต่อกลอนของนางได้ส่วนพระเอกก็กลับมาโมโหใส่มู่อุ๋ยถามว่าไปเอากลอนมาจากไหนแต่เจ้าตัวบอกลืมแล้วเหล่าหลีก็โมโหลูกชายเหมือนกันเพราะตามบทมู่อุ๋ยต้องเป็นพี่ชายนางเอกจะมาเป็นคนในความทรงจำที่มารักกับนางเอกได้ยังไง น้องมันอยากเพิ่มบทให้ตัวเองว่าแล้วก็วิ่งไปขอร้องพ่อนางเอกให้เปลี่ยนบทตามที่คิดจนพ่อนางเอกปวดหัวบอกให้ทุกคนกลับไปก่อนรอดูว่านางเอกจะเลือกยังไงก็แล้วกันพ่อนางเอกนะดูเหมือนอาการไม่ค่อยดีเหมือนป่วยอยู่ตลอดเวลาต้องกินยาอยู่ตลอดเลยอะคืนนั้นนักแสดงตัวประกอบรวมตัวกันบอยคอตประท้วงเพราะมาแสดงแต่ดันถูกใช้ปลูกต้นไม้ขึ้นหลังคาเหนื่อยแทบตายแล้วพระเอกเลยเพิ่มเงินให้ทุกคน2 เท่าคิดให้เป็นรายวันแล้วหันไปบอกไปเสี่ยงให้โอนเงินด้วยนะใส่เปปรากฏว่าคืนนั้นทีมนักแสดงตัวประกอบดีใจทำปิ้งย่างกินจนไฟไหม้ทุกคนออกมาหมดแล้วแต่หลิงหลั่นวิ่งมาบอกว่านางเอกก็อยู่ในนั้นด้วยพระเอกฟังแค่นี้ก็รีบตามเข้าไปทันทีทั้งที่ตัวเองเคยผ่านเหตุการณ์ไฟไหม้จนเป็นโรคกลัวไฟอ่ะพระเอกตามเข้าไปหานางเอกทั้งที่ตัวเองอาการกำเริบในที่สุดก็อุ้มนางเอกออกมาจากกองไฟจนได้เรื่องนี้พ่อนางเอกก็เพิ่งรู้เพราะนอนหลับพักผ่อนหลังกินยาไปเม็ดหนึ่งพ่อโกรธมากเพราะเป็นห่วงเหล่าลี่บอกว่านางเอกไม่เป็นไรไม่ต้องไปโรงพยาบาลตอนนี้นอนพักแล้วอยู่ในเซตฉาก
นางเอกฟื้นมาหลิงหลันก็บอกว่าพระเอกเป็นคนไปช่วยเมื่อกี้ก็เฝ้านางเอกทั้งคืนเพิ่งกลับไปทั้งที่พระเอกกลัวไฟมาตั้งแต่เล็กนางเอกดีใจมากเพราะจำได้ว่าบล็อกเกอร์คนนั้นก็เคยแบ่งปันประสบการณ์ว่ามีอาการบาดเจ็บทางใจกลัวไฟเหมือนที่นางเอกกลัวน้ำนางเอกรีบวิ่งจากเตียงมาหาพระเอกทันทีพอเจอหน้าก็วิ่งไปกอดเลยที่แท้คนที่ตามหาก็คือพระเอกจริงๆเวลาที่นางเอกเดือดร้อนพระเอกจะมาอยู่ข้างๆเสมอรอไว้ถึงเวลานางเอกจะเล่าทุกอย่างให้พระเอกฟังเองส่วนพระเอกตอนแรกดีใจนึกว่านางเอกจำได้ว่าตัวเองคือคนที่นางเอกเคยช่วยไว้สมัยเด็กแต่นางเอกพูดขึ้นมาว่านึกได้แล้วว่าพระเอกก็คือแม่ทัพโถช็อตฟิลคืนนั้นพระเอกหงุดหงิดนั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวไปเสี่ยงพูดเป็นต่อยหอยอยู่ข้างๆว่าให้พระเอกถือโอกาสเนี่ยใช้ฐานะแม่ทัพเข้าไปคบกับนางเอกซะเลยพระเอกยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ไปเสี่ยงนะเพ่นแทบไม่ทันฝ่ายนางเอกกำลังนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับหลิงหลันดีใจที่ทั้งคู่มีวาสนาต่อกันจริงๆบรรยากาศคือคนละเรื่องเลยจ้าวันต่อมามู่อีโผล่มาที่กองอีกแล้วทำเป็นถือดอกไม้จะมาเยี่ยมนางเอกพระเอกเห็นก็มาบ่นว่าอย่ามาก่อความวุ่นวายแถวนี้สองคนพี่น้องตีกันเป็นเด็กๆนางเอกเข้ามาเห็นพอดีมู่อีรีบด้นสดแกล้งทำเป็นขอร้องให้นางเอกช่วยเพราะโดนพระเอกตามฆ่าแต่เจ้าตัวดันสะดุดหินก้อนเบ้อเร่อล้มกลิ้งไม่เท่าไหร่มือถือที่อยู่ในมือกระเด็นพุ่งไปหล่นแปะอยู่หน้านางเอกโอ้ยคราวนี้ทุกคนในฉากคืออึ้งมากขนาดนางเอกก็ยังสตันคิดในใจว่าจะเล่นต่อยังไงดีเนี่ยทีมเบื้องหลังก็ช็อกหน้าตั้งเหมือนกันทุกคนมีเสียงคนตะโกนมาว่าไปเสี่ยงผูกคอตายทุกคนที่เหลือในฉากก็เลยรีบวิ่งไปดูไปเสี่ยงกันแบบปลอมๆทิ้งให้นางเอกยืนมองมือถือแล้วก้มลงเก็บไว้คนเดียวโอ๊ยขำไม่ไหวไปเสี่ยงเสียสละตัวเองแกล้งทำเป็นผูกคอตายเพื่อเบี่ยงเบนสถานการณ์ทำเหมือนว่าสารภาพรักกับหลิงหลันแล้วโดนปฏิเสธก็เลยเศร้าจัดหมอที่มาช่วยดูแผลยังงงบอกกองเนี้ยแปลกดีเนาะแค่มาตรวจนักแสดงก็ยังต้องแต่งตัวโบราณกับเขาด้วยพระเอกลักมู่วีออกมาคุยมู่วีบอกว่ากะใช้มุกทะลุมิติมาเหมือนนางเอกแปลกเวอร์แล้วพระเอกก็แกล้งทำเป็นถามรหัสมือถือมาก่อนจะส่งมู่วีออกไปจากเซตแล้วพระเอกก็ไปหานางเอกบอกว่ามือถือนี้คือของตัวเองไม่ใช่มู่วีเพราะตัวเองนี่แหละทะลุมิติมามีความแอบหึงเบาๆโชว์เหนือด้วยการปลดล็อกมือถือของมู่วีได้ด้วยเอาเข้าไปนางเอกเล่นตามบทเชื่อว่าพระเอกเป็นคนทะลุมิติตามมาด้วยมู่วีที่อยู่นอกฉากได้แต่โวยวายว่าโดนขโมยบทไปหมดแล้วแต่ไม่มีใครสนใจพอนางเอกยังขำบอกว่าแบบนี้ก็สมเหตุผลดีทุกอย่างหลังกองก็ตลกไม่แพ้หน้ากองเลยจ้าคืนนั้นพระเอกนางเอกนั่งจิบเหล้าชมจันทร์ด้วยกันพระเอกบอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากกลับไปยุคปัจจุบันเพราะอิสระสะดวกสบายถามนางเอกว่าจะกลับไปด้วยกันไหมนางเอกก็บอกว่าถ้ามีจังหวะเวลาและโอกาสจะต้องมีวันนั้นแน่นอนเรื่องเราสองคนอาจไม่ได้เริ่มต้นที่จวนนี้จนพระเอกถามว่านางเอกคงหมายถึงการที่พระเอกคือท่านแม่ทัพเคยมีชาติก่อนตกทะเลสาบพร้อมกันกลับไปเกิดยุคปัจจุบันแล้วทะลุมิติกลับมานี่ใช่ไหมคือพระเอกเซ็งอยากให้นางเอกจำตัวเองในยุคปัจจุบันได้ถามว่าถ้าตัวเองไม่ใช่คนที่นางเอกตามหาแปลว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาไม่มีความหมายใช่ไหมนางเอกรีบบอกว่าบางครั้งนางก็เห็นพระเอกไม่ใช่แม่ทัพพระเอกเลยหันไปบอกว่าถ้างั้นก็ลองดูแล้วดึงนางเอกมาใกล้ๆเหมือนจะจูบนางเอกคือใจเต้นแรงมากค่ะแต่พระเอกน่าเครียดถามว่าที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะแม่ทัพหรือเพราะตัวเองกันแน่ก่อนจะเลิกถามเพราะว่ากลัวคำตอบเองนางเอกพูดเปรยๆว่าคนที่ทุกคนคิดว่ากำลังฝันอาจจะมีสติมากกว่าทุกคนก็ได้นะพระเอกฟังแล้วก็หยิบขลุ่ยออกมาเป่าให้นางเอกฟังอีกเพลงหนึ่งทั้งสองคนนั่งด้วยบรรยากาศสงบโรแมนติกมากจนนางเอกค่อยๆเผลอซบไหล่พระเอกหลับไปวันเดียวกันนั้นพ่อนางเอกก็จูงมือแม่มาดูพระจันทร์ด้วยกันพ่ออมยิ้มบอกแม่ว่าพระเอกนางเอกท่าทางเหมือนที่เราเคยถ่ายละครด้วยกันเป๊ะเลยเหล่าลี่เดินมามองพ่อจากข้างหลังแล้วก็ถอนหายใจเพราะที่จริงแล้วพ่อกำลังยืนอยู่คนเดียวเฮ้ยพระเอกเรียกหลิงหลันมาถามว่านางเอกมีอะไรผิดปกติไหมเพราะพระเอกตั้งใจนอกบทอีกแล้วแต่นางเอกไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยหลิงหลันอมยิ้มบอกว่าถ้าพระเอกไม่รู้พวกเราก็ไม่มีใครรู้แล้วพระเอกก็แกล้งหลอกถามมากมายที่จริงคืออยากรู้ว่านางเอกมีท่าทางเหมือนจะชอบตัวเองบ้างเปล่าแต่พอโดนรู้ทันพระเอกก็ไล่หลิงหลันออกไปด้วยความเขินนางเอกก็แอบเขินคิดถึงพระเอกอยู่เหมือนกันตอนแรกพระเอกสัญญาว่าจะมาหาแต่ว่าโดนองค์ชายสามมู่อีมาก่อกวนอีกแล้ว
วพอนางเอกตามมามูอีก็รีบเอาอกเอาใจบอกว่าหาพ่อครัวมาทำกับข้าวให้นางเอกโดยเฉพาะพระเอกตายเขียวแล้วจ้าจู่ๆมีตัวประกอบวิ่งมารายงานว่าข้างนอกมีคนตายพระเอกตกใจวิ่งมาดูแต่ปรากฏว่าตัวประกอบทุกคนอยู่กันครบนี่หว่าพระเอกเพิ่งนึกได้ว่าตะกี้มูอีมันไม่ตกใจเท่าไหร่ไอ้นี่มันมาพร้อมแผนอีกแล้วแกมูอีวางแผนให้ทุกคนตกใจไปรวมตัวกันแล้วถือโอกาสแอบพานางเอกไปห้องเก็บศพที่จ้างคนมาแสดงตอนแรกนางเอกก็ไม่กลัวแต่ว่ามันมีอยู่ศพหนึ่งที่ทำเป็นคนจมน้ำตายนางเอกชะงักตัวแข็งเลยคราวนี้เพราะเคยตกน้ำพระเอกตามมาทันพอดีรีบผลักมูอีทิ้งแล้วกอดนางเอกไว้พานางเอกออกมาให้หลิงหลันกับไปเสี่ยงส่วนตัวเองกลับไปจัดการกับน้องชายตัวดีพระเอกกลับมาก็โวยวายด่ามูอีบอกว่านางเอกเคยมีแผลใจเพราะตกน้ำใช้เวลาตั้งนานกว่าจะกลับมาได้มูอีก็โวยวายว่าที่ทำไปก็เพราะหวังดีกับนางเอกทั้งนั้นเห็นนางเอกเคยคิดฆ่าตัวตายเลยพยายามให้ดูว่าคนฆ่าตัวตายจะมีจุดจบแบบไหนนางจะได้ไม่ทำอีกพระเอกก็ด่าว่าทำไมไม่รู้จักปรึกษากันก่อนรู้ว่าที่มูอีทำแบบนี้เพราะโดนแย่งบทแม่ทัพแต่มันต้องขนาดนี้หรือไงคะถ้ามีอะไรก็ให้มาหาตัวเองสิด่าจนมูอีของขึ้นบอกว่าตัวเองแค่หวังดีทั้งจ่ายเงินทั้งออกแรงดันมาลงกับตัวเองซะได้แต่พระเอกอย่างคาโทษว่าให้กลับไปคิดดูดีๆเองเถอะแล้วพระเอกก็กลับมาหานางเอกเข้าไปกอดพระเอกแน่นเลยพระเอกค่อยๆปลอบนางเอกจับมือนางเอกพาเดินกลับไปด้วยกันพี่เขารู้ว่าน้องกลัวพระเอกพานางเอกมาเดินเล่นในเมืองซื้อขนมน้ำตาลปั้นให้ด้วยทั้งหมดนี้มีมู่อีมองอยู่ในฉากไกลๆด้วยความเซ็งพระเอกนางเอกเหมือนไปเดทกันเลยน่ารักมากไปเสี่ยงกับหลิงหลั่นก็เดินหิ้วถังหูลู่สะกดรอยตามอยู่ในฉากด้วยนางเอกเอาดอกกระดิ่งให้พระเอกด้วยนะแต่ยังไม่ทันได้บอกความหมายปรากฏว่ามีนั่งร้านขายว่าวอุปกรณ์ประกอบฉากอันใหญ่ล้มลงมาพระเอกรีบเอาตัวไปรับช่วยนางเอกไว้จนสลบมู่อียังคิดว่าคนของตัวเองจัดฉากวีรบุรุษช่วยสาวงามที่ไหนได้ของจริงจ้าตอนนี้ทุกคนวิ่งมาดูพระเอกด้วยความตกใจขนาดนางเอกยังเผลอพูดออกมาว่าให้เรียกรถพยาบาลนางเอกกระซิบบอกให้หลิงหลันไปบอกทุกคนในฉากว่านางเป็นลมไปแล้วตอนนั้นมู่อีกับไปเสี่ยงกำลังเครียดอยากหามพระเอกเอาไปส่งโรงพยาบาลพอดีพอหลิงหลันมาบอกว่านางเอกเป็นลมมู่อีเลยแบกพระเอกเรียกรถไปโรงพยาบาลส่วนหลิงหลันก็แอบกลับเข้ามาบอกนางเอกที่แกล้งหลับว่าทุกคนพาพระเอกไปโรงพยาบาลแล้วโธ่วันต่อมานางเอกเดินเล่นอยู่ในฉากแต่มองไปมุมไหนก็คิดถึงพระเอกถามตัวเองว่าควรจะหยุดได้แล้วใช่ไหมพระเอกกลับมาถึงแล้วแต่นางเอกเข้ามาเจอพระเอกยังหลับอยู่มีไปเสี่ยงยืนเล่าว่าพระเอกไม่เป็นไรแล้วแต่ไม่รู้ทำไมไม่ตื่นถ้าได้กินยาถึงจะดีขึ้นนางเอกฟังก็คว้าถ้วยยาไปแล้วป้อนให้พระเอกทั้งปากผ่านการจูบทำเอาพระเอกลืมตาขึ้นมาทันทีนางเอกเขินมากวิ่งหนีออกจากห้องไปเลยส่วนไปเสี่ยงหันมาถามพระเอกว่าลืมตามาทำไมเล่าตามบทต้องไม่ได้สติสิถึงจะถูกโอ้ยกรี๊ดคนเขาเขินนะเหล่าลี่ส่งเสียงผ่านไมโครโฟนมาเรียกพระเอกให้ออกไปหาเพราะมีเรื่องด่วนพ่อนางเอกเป็นลมไปแล้วคือตอนที่ถึงฉากป้อนยาจู่ๆพ่อก็เกิดปวดหัวเห็นภาพซ้อนของตัวเองกับแม่ขึ้นมาจนหงุดหงิดโวยวายพยายามหาว่ายาอยู่ไหนเหล่าลี่เลยเล่าเรื่องแม่นางเอกให้พระเอกฟังคือที่ผ่านมาในกองพ่อนะเหมือนพูดกับแม่อยู่ตลอดพระเอกนึกได้ว่าพ่อนางเอกมีอาการปวดหัวกำเริบแปลกๆพอกลับมาเข้าฉากหลิงหลั่นก็บอกว่านางเอกกำลังนั่งเขียนบทกลอนอย่างจริงจังแต่พระเอกไปเจอนางเอกกำลังเผลอหลับอยู่ที่ห้องหนังสือท่าทางน่ารักมากพระเอกเอ็นดูช่วยเอามือบังแสงแดดให้โอ้ยละมุนเวอร์นางเอกเขียนกลอนที่มีชื่อตัวเองและมีความหมายว่าคิดถึงใครบางคนพระเอกจับมือนางเอกเขียนกลอนจนจบในที่สุดนางเอกก็บอกว่าคนที่นางคิดถึงคือพระเอกไม่ใช่แม่ทัพในบทละครพระเอกเลยค่อยๆดึงนางเอกมาจูบโอ้โหละมุนมากถึงสองคนนี้จะรักกันในฉากละครแต่มันเป็นอะไรที่สวยงามสุดๆไปเลยค่ะไปเสี่ยงกำลังเดินหัวเสียจะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะจอดับอีกแล้วเจอหลิงหลั่นเดินมาบอกว่าพระเอกจงใจต่างหากแล้วส่งยา2 เม็ดให้บอกว่าพระเอกฝากให้ไปเสี่ยงเอาไปตรวจสอบให้หน่อยดึกคืนนั้นไปเสี่ยงมารายงานว่ายาที่เห็นไม่ใช่ยาแก้ปวดแต่เป็นยาต้านซึมเศร้าที่แท้พ่อนางเอกก็ป่วยเหมือนกันพระเอกคิดได้ทันทีบอกไปเสี่ยงว่าไม่แน่นางเอกอาจจะไม่ป่วยก็ได้แล้วพระเอกก็มาหานางเอกถึงที่ห้องผลักนางเอกเข้ามุมดึงนางเอกมากระซิบถามว่าแกล้งป่วยลำบากมากใช่ไหมนางเอกถอนหายใจอมยิ้มถามว่ารู้ได้ไงที่จริงพระเอกรู้ว่าที่จริงนางเอกรู้ตัวตลอดเวลาว่าอยู่ในยุคปัจจุบันเพราะพระเอกได้ยินตอนที่นางเอกบอกให้เรียกรถพยาบาลวันที่ตัวเองเจ็บในที่สุดเขาก็รู้กันแล้วค่ะว่าต่างคนต่างไม่ได้อยู่ในบทละครพระเอกเดินออกจากห้องมายังแอบบ่นกับไปเสี่ยงเบาๆเรียกนางเอกว่าคนหลอกลวง
วันต่อมาพระเอกนางเอกกำลังนั่งคุยกันมุ้งมิ้งในห้องหนังสือจู่ๆก็มีพระบรมราชโองการจากฮ่องเต้ให้นางเอกไปแต่งงานกับองค์ชายแคว้นเยียนที่จริงแล้วฉากนี้อยู่เกือบท้ายเรื่องแต่ถูกดึงให้มาเล่นก่อนพ่อนางเอกบอกเหลาหลี่ว่าตอนนี้นางเอกมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆให้ถือโอกาสนี้ตอนที่นางเอกหนีการแต่งงานตามบทให้พระเอกพานางเอกทะลุมิติกลับมาปัจจุบันด้วยกันซะเลยแล้วพ่อก็บ่นว่าช่วงนี้แม่นางเอกไม่มาดูที่กองเลยแอบห่วงอยู่นิดหน่อยจนเหลาหลี่ขมวดคิ้วหนักแต่ตอนนั้นนางเอกก็นอกบทปีนขึ้นไปบนประตูเมืองบอกจะโดดตึกหนีการแต่งงานซะแล้วนางเอกเล่นใหญ่ไม่ยอมไปแต่งงานตามราชโองการของเต้ขึ้นไปกินเหล้าร้องไห้เสียอกเสียใจอยู่บนกำแพงเมืองแล้วพอเห็นผู้กำกับพ่อตัวเองเดินมาเข้าฉากก็ตัดสินใจโดดลงมาแต่ที่จริงนางมีสลิงห้อยตัวอยู่พอพ่อเห็นนางเอกกระโดดลงมาก็เป็นลมไปเลยนางเอกลงมาได้ก็วิ่งไปกอดพ่อที่จริงแล้วนางเอกกับพระเอกตั้งใจย้อนรอยเหตุการณ์โดดสะพานให้พ่อดูหมอมาดูแล้วบอกว่าพ่อได้รับการกระทบกระเทือนทางอารมณ์ให้พักหน่อยตอนนี้ทุกคนถึงเพิ่งรู้ว่าที่จริงนางเอกไม่ได้ป่วยแต่หลายปีก่อนพ่อนางเอกกำกับเองเล่นเองในละครโบราณเรื่องนึงเกี่ยวกับองค์หญิงผู้ไม่เป็นที่โปรดปรานรักแม่ทัพที่มีอำนาจวันที่องค์หญิงแต่งงานทั้งสองคนกระโดดสะพานหนีแต่แม่นางเอกประสบอุบัติเหตุหัวกระแทกก้อนหินเสียชีวิตตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เลิกถ่ายละครเปลี่ยนไปเป็นคนละคนจนกระทั่ง4 ปีก่อนในวันครบรอบวันตายของแม่พ่อล้มลงหัวกระแทกบันไดพอฟื้นก็จำเรื่องที่เกิดในหลายปีนี้ไม่ได้จำทุกอย่างเกี่ยวกับกองถ่ายนั้นไม่ได้ในความทรงจำพ่อเลิกถ่ายละครเพื่อที่จะได้อยู่กับคนในครอบครัวแล้วพ่อก็มองเห็นแม่พูดกับแม่อีกต่างหากที่ผ่านมาภาพแม่เนี่ยเป็นความคิดมโนของพ่อคนเดียวเท่านั้นตอนแรกนางเอกคิดว่าขอแค่พ่อไม่เศร้ายังไงก็ได้แต่นานวันเข้าพ่อเริ่มนอนไม่หลับอารมณ์ร้อนปวดหัวใช้ยามากมายก็ไม่ได้ผลจนสุดท้ายนางเอกได้เจอหมอหารแล้วทั้งสองคนเลยใช้วิธีพยายามบีบให้พ่อนึกถึงภาพความทรงจำครั้งนั้นถ้าพ่อนึกออกจนยอมรับได้ว่าแม่ตายไปแล้วอาจช่วยให้พ่อกลับมาได้นางเอกก็เลยเริ่มแกล้งทำเป็นผู้ป่วยโรคประสาทหลอนทำให้พ่อเชื่อว่านางป่วยจริงจนในที่สุดพ่อก็คิดว่าจะใช้วิธีถ่ายละครตามที่หมอหันแนะนำนึกไม่ถึงว่าก่อนเริ่มงาน2 วันนางเอกเกิดเป็นลมทำให้ทุกคนเริ่มแผนก่อนเวลาตอนแรกนางเอกก็ตึบจนได้ยินพระเอกแอบคุยกับเหลาหลี่ถึงเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นฉากทั้งหมดที่เล่นมาคือภาพซ้ำเดิมที่พ่อแม่เคยเล่นไว้นางเอกตั้งใจใช้ละครเนี่ยให้พ่อคิดภาพตัวเองกับแม่อีกครั้งที่แท้นางเอกเป็นคนวางแผนเบื้องหลังทั้งหมดพระเอกนะไม่แปลกใจเลยเพราะเริ่มรู้แล้วก็หลอกถามนางเอกมาก่อนแล้วด้วยไปเสี่ยงก็รู้เพราะเป็นคนเอายาพ่อนางเอกไปตรวจส่วนลิงหลันก็รู้เพราะนางเอกดึงเป็นคนของตัวเองแต่แรกสุดท้ายมีแค่มู่อีที่มันไม่รู้เรื่องอยู่คนเดียววันต่อมาพระเอกนางเอกยังอยู่ในชุดคอสตูมโบราณทั้งคู่แลกดอกไม้กันนางเอกเล่าว่าดอกกระดิ่งแทนความหมายคือความอบอุ่นพระเอกคือคนที่อบอุ่นที่สุดที่นางเคยเจอแล้วก็จูบแก้มไปทีหนึ่งนางเอกยังถามว่าพระเอกเคยคิดบ้างไหมว่าจริงๆแล้วความรู้สึกที่นางมีให้เป็นแค่การหลอกใช้พระเอกก็บอกว่าเชื่อในเสียงหัวใจแล้วก็เชื่อใจนางเอกอมยิ้มเล่าว่าแม่ตายไปตอนวันเกิดนางนอกจากแม่ไม่อยู่พ่อก็ยังป่วยแต่นางเอกผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้เพราะเสียงของนักจิตวิทยาบล็อกเกอร์คนหนึ่งพระเอกเพิ่งรู้ว่าตัวเองคือคนที่อยู่เคียงข้างนางเอกผ่านทางออนไลน์นางเอกจำเสียงพระเอกได้ตั้งแต่วันไปโรงพยาบาลแล้วนางเอกมั่นใจว่าพระเอกคือคนคนนั้นอย่างแน่นอนส่วนบทกลอนที่เคยพูดถึงนางเอกเคยหลอกถามมู่หวี่แล้วว่าตอนนั้นมู่หวี่บังเอิญไปอ่านอีเมลพระเอกเข้าพระเอกเลยไม่รู้เรื่องไม่น่าเชื่อเลยว่าโชคชะตาจะพาทั้งสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งพระเอกคว้าตัวนางเอกมาจูบเลยค่ะท่ามกลางดอกไม้ไฟพลุเต็มฟ้าซึ่งคนจุดไม่ใช่ใครไปเสี่ยงกับลิงหลันรับบทหนักช่วยจุดพลุสร้างบรรยากาศให้คนเขาแล้ว2 คนนี้ก็มานั่งจีบกันลงเอยกันไปอีกคู่น่ารักมากในที่สุดพ่อก็ฟื้นแล้วหลังจากเห็นนางเอกกระโดดลงจากหอซ้อนทับกับภาพที่แม่เคยตกสะพานพอฟื้นมาก็ถามถึงนางเอกเหลาหลี่บอกว่านางเอกไม่เป็นไรแล้วมีคนรับไว้นางเอกยอมตกลงยอมแพ้โชคชะตาไม่เจอกับพระเอกอีกจะแต่งงานตามที่เต้สั่งนางเอกกับพระเอกเล่นตามบททะเลาะกันนางเอกไม่ยอมเชื่อว่าพระเอกจะตามมาช่วยตัวเองหนีการแต่งงานนี้ไปได้บอกว่าจากนี้ไปต่างคนแยกทางต่างกันเดินไม่เจอกันอีกพ่อคอยกำกับอยู่เบื้องหลังด้วยความหงุดหงิดถามว่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ทั้งที่ตกลงกันแล้วว่าจะให้พระเอกพานางเอกกลับมายุคปัจจุบันเหลาหลี่ก็อ้อมแอมบอกว่าพระเอกมีความรักครั้งแรกเล่นจริงเล่นปลอมจนงงไปหมดแล้วคือทุกคนพยายามบีบให้เกิดฉากโดดสะพานให้ได้ค่ะนี่คือหนทางสุดท้ายที่นางเอกตั้งใจจะพาพ่อกลับมาให้ได้
พอถึงวันถ่ายทำทุกฝ่ายเตรียมตัวกันมาอย่างดี แต่นางเอกแอบมือเย็นเพราะเคยตกน้ำมาก่อนพระเอกก็ปลอบว่าไม่เป็นไรมีตัวเองอยู่ยังไม่ทันเสร็จพ่อนางเอกก็มาทุกคนเลยตัดสินใจเข้าฉากไปเลยพระเอกเข้าซีนเป็นแม่ทัพพานางเอกที่เป็นองค์หญิงใส่ชุดแดงเตรียมหนีการแต่งงานทั้งคู่เล่นฉากเดิมฉากสำคัญที่ทำให้แม่นางเอกเกิดอุบัติเหตุจนตายพ่อยืนอึ้งเห็นภาพแม่ซ้อนทับกับภาพนางเอกขึ้นมาในที่สุดก็จำได้แล้วว่าเรื่องจริงทั้งหมดคืออะไรก่อนสลบไปอีกครั้งพอฟื้นมาอีกทีจากรถตู้เห็นทั้งพระเอกนางเอกและทุกคนในกองถ่ายมายืนรอให้กำลังใจอยู่พ่อตาแดงเดินไปถามว่านางเอกไม่เป็นไรใช่ไหมจับแขนลูกสาวแน่นมองตาทุกคนแล้วค่อยๆเดินกลับเข้าไปในกองมีนางเอกตามไปคนเดียวพ่อกลับไปเดินผ่านฉากในตลาดที่มีทั้งนักแสดงสมทบตัวประกอบตากล้องไฟสินทีมงานมากมายเดินไปจนถึงสะพานที่ใช้ถ่ายทำเห็นแม่เดินข้ามสะพานกลับมาหานี่เป็นครั้งแรกที่แม่พูดกับพ่อว่าฝากดูแลนางเอกให้ดีก่อนจะค่อยๆสลายหายไปเหลือพ่อยืนน้ำตาซึมแล้วนางเอกก็เดินตามมาหาร้องไห้ค่อยๆกอดพ่อปลอบใจพ่อก็เอาแต่ขอโทษในที่สุดพ่อก็ยอมกลับมาสู่ความจริงกลับมาให้ความร่วมมือในการรักษาทางจิตด้วยดีอีกครั้งกลับมาที่ยุคปัจจุบันพระเอกนางเอกหลิงหลันไปเสี่ยงกับมู่อีมาปิกนิกบนเขามู่อีเป็นคนชวนทุกคนมากะจะขอโทษที่ทำความลำบากให้ทุกคนในกองถ่ายไม่น้อยแต่ที่เหลือเขามากันเป็นคู่มีมู่อีโสดโดดเดี่ยวกินแห้วอยู่คนเดียวได้แต่บ่นว่าไม่รู้ชวนทุกคนมาทำไมเนี่ยนางเอกเล่าว่าอาการป่วยของพ่อค่อยๆดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็จ้องแต่จะตัดต่อละครของเราทุกคนออกมาแต่ละคู่ไปเดทกันสนุกสนานพระเอกนางเอกคุยกันก็แอบจูบกันไปด้วยจ้าในที่สุดพระเอกก็บอกความลับว่าตัวเองคือเด็กผู้ชายที่นางเอกเคยช่วยไว้ตั้งแต่ค่ายฤดูร้อน10 กว่าปีก่อนนางเอกแซวตัวเองว่าเป็นรักแรกพบของพระเอกมาตั้งนานแล้วละสิแล้วทั้ง5คนก็เล่นกันอย่างสนุกสนานน่ารักจบลงด้วยดีนะคะเรื่องนี้แหมบางเรื่องนี่แบบจบสะปวดใจเชียวขอบคุณที่จบดีค่ะเรื่องนี้แล้วเราไปต่อเรื่องหน้ากันนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ